เราจะไปปากคีกับทุกๆเรื่องที่เราอยากปากคีด้วยนะครับวันนี้ยังคงเป็นวันที่12มีนาคมอยู่ซึ่งก็เป็นวันที่นิทานพันดาว EP 7กำลังออนแอร์อยู่นะจ๊ะพวกเราก็เลยบอกว่าแต่ว่าด้วยความที่เราต้องรอให้จบก่อนเนาะแล้วก็ได้โหลดวิดีโอมาแล้วก็มาดูด้วยกันพร้อมกันอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบทำช้าหน่อยแต่ว่าทำวันเดียวกันจ้าแล้ววันนี้ก็ยังเป็นวันเกิดของสารวัตรด้วยน่าจะได้ดูคลิปกันไปแล้วนะจ๊ะจาก Twitter อีให้เพื่อนเดสวัสดิ์นะลูกนี้โอเคก่อนจะไปดูนิทานพันดาวก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดหัวใจกดแชร์และกดกระดิ่งเราด้วยนะจ๊ะทุกคนนี่อันนี้เราบอกกันเลยเนาะว่าจริงๆแล้วสังเกตกันไหมว่าเรามีครบไหมครบมียูนิฟอร์มแล้ววันนี้มีทุกคนมียูนิฟอร์มร้อนกันใหญ่ร้อนกันใหญ่จะไปเสิร์ฟร้านญี่ปุ่นเดี๋ยวก็เหนื่อยไม่ลูกเหนื่อยไม่ลูกไทยลายไทยเหนื่อยไม่ลูกอันนี้ครับอะไรราชมาเซครับอันนี้ขอบคุณนะครับสรานที่ส่งเสื้อมาให้เราทุกคนเลยเพราะหลังจากที่มีคนติดต่อไปนะครับหลังจากที่เห็นชุดเสื้อของด็อกเตอร์นะว่าแบบว่าเนี่ยจากสรานอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีคนติดต่อไปจริงอันนี้ก็เลยสรานก็เลยแบบเนี่ยเห็นไหมขายได้อะไรเงี้ยก็เลยเอาแบบพัฒนาการให้พวกเราตั้งแต่เรื่องผ้าพันคอแล้วพวกเรามีทั้งได้รับทั้งผ้าพันคอด้วยแล้วก็ได้ทั้งเสื้อตัวนี้ด้วยนะครับเสื้อคลุมนอกซึ่งใส่ดีมากสบายดีใช่ใช่พี่พวกหัวน่ารักจังแรงด็อกเตอร์คุณเซาผ้าสวยผ้าพันคอหัวสวยเขาเรียกว่าผ้าผวยเหรอผ้าผวยผ้าห่มผ้าผวยคือผ้าห่มโบราณกันคราวนี้นอกจากนั้นแล้วนะครับเรายังมีวาระอีกวาระหนึ่งก็คือวาระของตัวนี้จ้าฉันเลยแต่พี่ป๊อปโชว์บูบี้ดิบี้มาเต็มยศวันนี้ทำขึ้นมาหูแรงมากกว่าบี้แล้วของพี่เจมส์ครับของดรไม่ได้แพ้หมวยครับพอพี่เจมส์คนพันแล้วดึงขึ้นอย่างนี้โอเคเราก็จะมาเฉลยกันนะครับซึ่งของรางวัลของเราก็คือนี่สเปรย์จากสลานนะครับสเปรย์จากสลานนะเดี๋ยวต้องป้องหลังนิดนึงจะได้เห็นยี่ห้อนะคะนี่ครับก็คือเป็นแอลกอฮอล์สเปรย์นะครับเอาไว้ฉีดมือฉีดไม้แบบว่าดีมากกับสำหรับโควิดนะครับซึ่งสมมุติผลิตภัณฑ์ต่างๆนานาสามารถเข้าไปในเพจสลานได้เลยนะจ๊ะแต่สำหรับวันนี้คนที่ตั้งชื่อได้โดนใจมากๆก็คือตั้งชื่อน้องของพี่ว่าน้องโบบะชอบน้องโบบะนะครับก็คือผู้โชคดีก็คือน้องเรนนี่ของเราเองครับชอบน้องเรนนี่มากแต่ว่าชื่อจริงๆที่พี่ตั้งไว้ก็คือชื่อบรินนี่ดูตอนแหลเนาะดูแบบว่าต้องบอกที่มาด้วยบรินนี่มายังไงบรินมาจากไบรท์วินแล้วก็รวมกันก็เป็นบรินแต่ว่าถือว่าเอาบรินนี่เป็นชื่อจริงแล้วก็บอกว่าชื่อกลางสมาร์ทไหมสมาร์ทคำไม่ใช่สมาร์ทเขาเรียกว่าสัมผัสได้ถึงความฟิชเจอริงเบาๆเราเนี่ยบรินไวไงไบรท์วินกับบรินไวแล้วก็เป็นบรินบินแทนนะครับซึ่งตัวนี้น้องบินนะครับเป็นชื่อจริงแล้วก็เป็นโบบะเนาะเป็นน้องโบบะชื่อกลางเป็นชื่อเล่นเป็นชื่อกลางแล้วก็ณปากทีอันนี้ก็เป็นนามสกุลโอ้ณปากทีนะณปากทีบูบี้ณปากทีด้วยละสิใช่บูบี้ก็บอกแล้วโบบะณปากทีโอเคขอบคุณมากนะครับที่ร่วมสนุกกันนะครับน้องเรนนี่เอาไปเลยนะจ๊ะอย่าลืมเอาที่อยู่มาให้พี่ล่าใช่ส่งมาหลังบ้านได้หลังบ้านนะจ๊ะแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับเราก็ยังขอบคุณของน้องยุ้ยเหมือนเดิมเพราะว่าตอนนี้คือโอ้โหแน่นมากขนมแน่นมากใช่ตัวพี่ปอนแน่นมากสั่งได้นะจ๊ะมิสเตอร์พอสนะมิสเตอร์พอสนะจะบอกอะไรมิสเตอร์พอสเนาะ POSS นะครับ POSS หนุ่มพอทุกคนแต่ขนมนี้ดีนะพี่ปอนกินแล้วสูงนะเดี๋ยวก่อนน้ำตาลสูงแรงมากไม่สูงเพราะว่าแบบน้อยๆแต่กินนานๆอย่างเงี้ยอร่อยทุกอันจริงๆอร่อยแบบระเบิดระเบ้อจริงๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเอาจริงยังไม่แกะก่อน
เดี๋ยว สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วไหมช่องนี้ขายของขนาดนี้สปอนต้องเข้าแล้วไหม ขนาดนี้ เออ เรา ที่ ก่อน พูด นะ มา ว่าใน ทั้งหม ระห ด ว่าง ไม่ใช่สปอนเซอร์ ไม่ใช่ ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับคือให้ประมาณจริงแล้วก็ขอบคุณ อืม มากๆนะครับขอบคุณที่ร่วมสนุกด้วยแล้วก็ขอบคุณที่ส่งขนมมาให้พวกเราด้วยน่ารักจริงๆนะครับแล้วก็ ครับ วันนี้เนาะนิทานพันดาว EP 7แล้วเขาบอกว่าเป็น EP ที่หน่วยควรจะหน่วยและหน่วยอีกหน่วยกันบนเตียงแล้วก็ไม่รู้ว่าแบบว่าEP นี้จะมีลูกเลยหรือเปล่าด้วยซ้ำนี้เขาบอก ฉันเกลียดเด็กสามคน ดังนั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ คงจะต้องไปรีแอร์ ทำไม ของจริงก่อนแล้วแหละ โอ้โห ประตูมก่อน เมื่อกี้นี้ก็เรื่องที่แล้วก็แทบจะไม่รอดไปละ เออ เอานะ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นพวกเราโอเคไหมครับเอาก่อน ครับ พร้อมแล้วก็ ขยับกันเถอะ จ้า จ้า ชุดเตรียมขึ้นดอยมากจ้ะตอนนี้ ถูกต้อง รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ทิ้งข่ามาตลอด พฤติกรรม สถานที่ ทิ้งข่าตลอด วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำ ลูกๆพี่ปอนชวนกิน การกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มือปอบมาก เขาฝันเขาเสียแล้วอ่ะ อุ้ยแรง เราเรื่องใหญ่ขนาดเนี้ยทำไมพี่ไม่บอกพวกเราอ่ะ ถุงชาหอมของพวกผมเนี่ย เราเคยพยายาม พิเศษกว่าเจ้าอื่นเลยนะครับ หน้าเราไม่รอด เพราะว่าทุกๆถุงเนี่ย เรามองอะไร จะมี ไม่เห็น ชื่อของ เลย คนทำเนี่ยปักเอาไว้ เด็กๆเนี่ยตั้งใจทำกันมากเลย แค่คิดจะทำก็ผิดแล้วลูก นะครับผมเรื่องอะไร เด็กสมัยนี้เก่งอย่างที่เปิดสามารถมอง ไฟไหม้ครับ ไฟไหม้ถุงชาอยู่ไหนอ่ะ ไม่ทันแล้วพี่เทียน พี่ปอนโอเคอีกคนหนึงตัดแล้วนะไม่ได้เหมือนกันนะยังไงว่ามา ตัดไปห้องอีกแล้ว อุ้ยภาพวายอยู่เลยอ่ะ ภาพวายเหรอทำไมข้าพเจ้าจำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ กินโกะต้องเข้าช่องแล้วแหละ ถูก ครับวายสิ 9 เมษา ที่ไปสวนกันตรงชนาเลียงไงเจมส์ อ๋อ ที่เด็กเสิร์ฟทำคนน้อง พี่ครับ วันนี้ อ๋อ นี่คือจำไม่ได้เลยนะ ฝันนะอีฝัน ตอนอยู่เนี่ยก็ไม่เคยดูดำดูดีกันเลย ไม่ทันไรก็ซวยมาโดนรถชน เอาแล้ว มีใครอ่านทันมั้งไหม ผมว่าวันนี้ต้องกลับบ้านสักอย่าง วันนี้แล้วสินะต้องกลับบ้านเลยสักอย่าง เช้าเด็กๆอะไรไม่รู้สักอย่างนึงอะอ่านไม่ทัน ที่ต้องลง เด็กๆ ก่ มา อน ส่ง ไง เด็กๆมาส่งกันแต่เช้าเลยสักอย่างเนี่ย ปิดถนนซิ่งรถจ เอ้า ริงๆด้วย บอสซาดำครับ นี่ไง อ่า 3-4 ตัวใคร โอ้ป้าพ่อแม่กูนะเว้ย ขายรถกูทิ้งเฉยเลยอ่ะ แต่กูว่าขายไปอ่ะ ดีแล้วมันนะ ใช่ หรือคนอื่นเอารถของผู้เทียมไปซิ่ง ก็ไม่เวิร์กแล้วว่ะกูแคนเซิลเถอะ เห็นไหมบอกแล้วมันแบบปมใหญ่สุดของชีวิตเลย เรา อ่ะ ก็พอดีวะ ว่าใครขับเนี่ยน่ะ รถเทียนก็ยังจำไม่ได้ไงติงขับหรือเปล่า ไอ้ตุลกูเลยจะถามมึงอะ กูขับรถเป เรื่อง ล่า แข่งรถคืนนั้นอะ นี่ไงทะเบียนน้องคุณก็ แรง เปิดฉากนอนเตียงมา2 EP แล้วนะ ฉันป่วยติดเตียงตลอดเลยเจนลูก คุณนพนัส กูฟัง คุณนพนัสทำตลอดเลยคุณนพนัส มึงไม่ต้องห่วงนะ กูดูให้
น้ำมนต์เป็นคนหนึ่งที่การแสด สวั ง สดีครับอาจารย์วินัย ไกลมากเลยนะ ผมหมอวสันต์นะครับพอดีผมมีเรื่องอยากจะรบกวนอาจารย์หน่อยอะครับ อาจารย์พอจะมีประวัติครูอาสาที่ชื่อว่าเทียนไหมครับอ๋อไม่มีอะไรครับเขาแค่ไม่สบายเฉยครับผมแค่อยากทราบประวัติว่าอาการเดิมเขาเป็นยังไงครับงั้นผมเอาแค่ชื่อจริงกับนามสกุลก็พอครับเทียนโสภาดิษฐ์โสภาดิษฐ์สกุลนี่นามสกุลของท่านธีรยุทธอดีตปลัดกระทรวงทรัพย์นี่ครับใหญ่สุดของสายราชการเนี่ยนะ ขอบคุณนะครับอาจารย์ 41จ้า ขอบคุณครับพี่เรียนเป็นไงบ้างอ่ะ เจ็บคอนิดหน่อยอะพี่ เทียน ครับ พี่มีอะไรอยากถามเทียนหน่อยอ่ะเทียนเจ็บตรงไหนหรือเปล่าอ่ะ อ๋อ ไม่เจ็บตรงไหนแล้วครับ พี่หมอน้ำครับ หัวหน้าอยู่ไหนแล้วครับ อ๋อไอ้พูดเหรอ มันเพิ่งไปเมื่อกี้อะมันมานั่งเฝ้าน้องเทียนทั้งคืนนะแต่ไม่ต้องห่วงมันหรอกมันถึก ทำไมเรารู้สึกอึดอัดขนาดนี้วะอึดอัดปะ มากอาจ อึดอัดเนาะ พี่วันนั้นดีด้วย โรงเรียน แส อะ งด้วยอ่ะ การแสดง2 คนน้ำเอาอยู่แบบพี่หมอ ตั้ง น้ำ นี้ เอาอ ตั้ง ยู่ นี้ตั้งแต่แรกละกล้วยป่าออกปีกกลางต้นคำว่าบ้านเฮามันต้องมีคนเนี่ยอย่างผิดบันทีสักอย่างเนี่ย คราวก่อนไอ้การแลลูกคิงก็จมน้ำเกือบตาย เขาว่านะต้องมีคนเนี่ยไปถมน้ำลายใส่ถ้ำผีปู่ย่ามันเลยคืนที่ อยู่มา7 เมินมันเคยมีเรื่อง นี่โรงเรียนยังมาโดนไฟไหม้แอบ นะคิดไปตักน้ำบ่อนะแล้วก็เอาไปขึ้นโจกมาทำพิธีขอเข้ามาผีปู่ย่าบ้านเฮาจะได้คืนหายคืนบ้านคืนเมืองสักครั้งเนาะ เกิดสร้างอะไรบ้างเนี่ย อืม ไม่มีการวางเพลิง หายใจแรงมากลูก มันรนสัน อาจจะไม่ใช่ยี่ห้อนั้นก็ได้ด็อกเตอร์ รู้จักยี่ห้อเดียวคนนั้นน่ะ ไม่ใช่อาเพศอะไรหรอก แก่ น่าจะมีคนจงใจเผามากกว่า หัวหน้า โรงเรียนเป็นไงบ้างครับ ตัวโรงเรียนก็ถูกไฟไหม้เป็นบางส่วน แต่ส่วนที่หนักๆก็เป็นถุงชาวหอมที่เก็บเอาไว้ ส่วนที่เหลือก็เปียกน้ำ
ผมมันตัวปัญหาจริงๆอะทำเด็กจมน้ำทำชาวบ้านเดือดร้อนทำของเสียหายอีกอะผมมันไม่เหมาะจะเป็นอะไรทั้งนั้นอะไม่เหมาะจะอยู่ที่นี่ด้วยผมเสียใจกับหัวหน้าที่ก่อเรื่องอยู่แล้วอะรู้สึกผิดได้แต่อย่าโทษตัวเองผมมันตัวซวยอะไม่ใช่หรอกความซวยมันคือโชคแต่ที่ไฟไหม้นะมีคนจงใจเผามากกว่าผมเจอคนน้ำมันตกอยู่ทางโรงเรียนผู้พ่อเลี้ยงศักดาใช่ไหมครับถ้าไม่มีผมสักคนเนี่ยชาวบ้านก็คงไม่เดือดร้อนแบบเนี้ยหัวหน้าเองอ่ะก็คงไม่ต้องลำบากดูแลผมหรอกแต่ผมเต็มใจผมบอกแล้วไงผมมีหน้าที่ดูแลคุณ ในวิกฤตก็ยังมีความหวานหยอดเก่งยิ่งกว่าขนมครกเลยผู้กองแล้วหัวหน้าโอ้โหโบบะลูกเขาจับกันเลยอ๋อวัด โอ้มีการรูปอ่ะ วัด เขาไม่จับค่ายแบบนั้นเขาไม่วัดค่ายแบบนั้นลูก ตัวก็ไม่รอแล้วนี่ จะวัดค่ายแบบนี้ไม่ได้ลูก ไม่ต้องคิดมากนะ กินข้าวกินปลาซะไม่นอนพัก สายตามิกเมื่อกี้คือโอ้โห หัวหน้าครับพาผมกลับบ้านที เพราะเป็นเสียงเด็กน้อยอ่ะ เป็นฉันอุ้มกลับไปนะจ๊ะ กี่หลังให้กี่หลัง เป็นไงบ้างอะเรื่องไปถึงไหนละ กลัวเราถ่านไปทิ้งที่สารวัตรแล้ว ส่วนที่เหลือแกบอกว่าแกจะส่งคนมาช่วยสืบอีกแรงหนึ่ง อ๋อ งั้นมึงคิดว่าไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นน่ะ มันเกิดจากน้องเทียนไปมีปัญหากับพวกพ่อเลี้ยงเปล่าวะ กูถึงได้ให้พวกตำรวจมาช่วยจัดการอยู่นี่ไง แล้วน้องเทียนเป็นไงบ้าง กูเพิ่งส่งเขากลับบ้านไปเอง มึงรู้อะไรเกี่ยวกับน้องเทียนปะวะ มึงหมายความว่าอะไรวะ ก็แบบว่า มึงรู้ไหมว่าน้องเทียนน่ะเขาเป็นใครมาจากไหนอะไรเงี้ย มึงพูดเหมือนมึงสงสัยอะไรหมอ เปล่า กูแค่รู้สึกว่าถ้าเขาป่วยหนักขนาดเนี้ยทำไมเขาต้องเลือกมาเป็นครูที่นี่วะ กูก็รู้เท่าที่มูลนิธิเขาแจ้งกูมานั่นแหละ กูไปพักก่อนนะ ยิงอึดอัดนะอึดอัดนะ เป็นตรงดนตรีด้วยแหละ อื ส ม ถานการณ์มันก็ทำให้อึดอัด โอ้ยตายแล้วเขาตังน่ารักจังลูก ติดโครงๆนะ เป็นพี่น้องเขา เก่ง เป็น แม พี่น้องวเก่งแมว ทำไมต้องทำกันขนาดนี้ด้วยวะ โกรธพี่เกลียดพี่อ่ะ ก็มาทำที่พี่ดิ เจ็บใจว่ะ ให้ตำรวจจัดการเถอะพี่ วันก่อนยังภูมิใจอยู่เลย แต่วันนี้แม่งโคตรไร้ค่าเลย
งสารก็แต่ชาวบ้านอะทุกคนต้องมาลำบากก็เพราะว่าพี่ อย่าคิดงั้นเลยพี่ ผมรู้ว่าพี่หวังดีกับทุกคนอะ แต่ว่าถ้าพี่อยู่ต่ออะอาจจะเกิดเรื่องร้ายแรงมากกว่านี้ก็ได้นะเว้ย พี่เทียน อยู่แบบตัวปัญหา ลองเทไม่เข้าใจหรอก แต่ถ้าพี่ไปอะก็เหมือนพี่ทิ้งพวกเราไปเหมือนกันนะเว้ย แต่ถ้าเกิดพี่อยู่ต่ออะแล้วมันเกิดปัญหามากกว่านี้พี่รับไม่ไหวแล้วนะเว้ย พี่หมายความว่า พี่จะกลับกรุงเทพ อ๋อเทียนลูกเทียนลูกอย่าท้อไม่เอา คณพัฒน์ก็อย่าท้อนะ ของกลับบ้านเลยเหรอ เทียน หัวหน้า ลองเทบอกกับผมว่าคุณจะกลับบ้าน ใช่ครับ ใจเย็นก่อนได้ไหม ผมรับผิดชอบได้แค่นี้แหละ เจ้าหัวหน้าอยู่นะจ๊ะ นั่นน่ะสินั่นน่ะ จะ สิ เก็บไม่เก็บอ่ะว่าไป เสื้อเมียเจ้าหน้าที่อ่ะ เดี๋ยวเขาเปื้อนเขาโอ้ยนึกจะแก้ตัวให้ยังไงแล้ววันลูกเอ้ย เสื้อหัวหน้า คืนจ้า ไม่เอาไปนะ ยังไม่ได้เป็นเลยเอาคืน คุณไม่คิดบ้างเหรอว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันคือการหนีปัญหา ดูสิว่าตัวสติจะเอาอยู่ คุณ ไหม จะคิดอย่างนั้นก็ได้ แต่อย่าพูดให้ผมเปลี่ยนใจเลย ใครบอกผมพูดให้เปลี่ยนใจ ถ้าคุณจะกลับ ผมจะมารับ ขอบคุณนะครับหัวหน้า ผมรู้ว่าที่นี่มันอันตราย และคุณอาจจะไม่ปลอดภัย ยิ้มอะไรลูก ไปอยู่กับผมนี้เหรอ อยู่กับผม ลูกเคยมีด้วยกันแล้วลูก ไม่ได้ไปส่ง แต่มาพาไปอยู่บ้านด้วย คันหัวเลยอ่ะ เงาข้างล่าง พอหมาแก่มากกว่าหน้าบอกว่าพอหมาแก่สุดอะ น่ารักอ่ะสุดเป็นเบรกแรกเป็นเบรกที่อึดอัดมากแล้วเนี่ย ไปดูต่อไม่เปิดจะคลายเพราะเมื่อกี้อึดอัดจริงๆ ขอกินน้ำ อาจอึดอัดเพราะว่าไฟที่มันเข้าหน้ามันเข้ามาเป็นซีกๆด้วยไง มันเลยมีความ แต่ สุข ผม เหมือน แต่ผมชอบ กัก แต่ผมชอบ อืม ผมชอบไฟฉากแรกมากเลยนะ ดี ทั้งๆ คือมัน ต ไหน อน ดู ที่ สิ ตอนที่หมอคุยโทรศัพท์ก็ดี ดี อ๋อ มีอารมณ์แบบเหมือนโดนขังด้วย ใช่ แบบใช้แส มัน ง มีความ อืม แล้วก็มันใช้แสงด้วยการที่แบบว่าสื่อความหมายว่า
ความในหัวของหมอมันเดาอ่ะมันมีความเคลือบแคลงสงสัย อืม หลายๆอย่าง อืม แล้วมันใช้แสงแทนได้ดีโอเคเลยอะแล้วน้ำมนต์ก็เล่นโอเค เป็นดีมาก น้ำมนต์เล่นแบบดีมากน้ำมนต์เล่นดี เล่นแบบไปได้ไกลนะ ถูกเห็นเห็นพัฒนาการของน้องขึ้นมาเรื่อยๆน้ำมนต์นะ ใช่ใช่ โออิชิพลัสซีสูตรใหม่ชาเขียวผสานประโยชน์จากวิตามินซี 200% วันนี้ยังไม่ได้กินเล ส ยอะ บู่แตงโมจุฬาเฮิร์บล้างหน้า ยัง สะ เหมือน อา กั ด น กระจ่างใสในขั้นตอนเดียว แต่พี่ปอนไม่กินแล้ววันนี้น้ำตาลเกิน ซุปเปอร์กาแฟแพ็คเขียวคอฟฟี่ริชหอมเข้มลองเลย มีคุกกี้ของมิสเตอร์พอสอยู่จ้ะ แรงมากเลย แรงจริง อ่ะมาเข้ามาอยู่ในรังรักเร็วหน่วยพระพิรุณ แรงจริง อะไรเมื่อกี้หัวฟัดหัวเหวี่ยงจะกลับกรุงเทพ อะไร ๆ วะ หัวหน้า ดูก่อนป๊อปดูก่อน รูปเนี้ยหัวหน้าวาดเองเหรอ โอ้ยวะ วาดเล่นๆอ่ะ ไม่เล่นแล้วมั้งเนี่ย บ้านหลวงก็เท่านี้แหละ จะนอนกันตรงไหน เท่านี้อะไรดีกว่าบ้านท่าครูตั้งเยอะ อย่างน้อยเนี่ยก็มีไฟฟ้าใช้อ่ะ มันมีเวลาเปิดปิดของมัน ใช้เฉพาะจำเป็นและเวลากลางคืนเท่านั้น รู้แล้วนะไม่ได้ขอชาร์จโทรศัพท์สักหน่อย เฮ้ยมันชาร์จได้ผมไม่ว่าหรอก รู้สึกอายแต่ตัวเองอะ แปลก เปิดไฟ เนอะ ทุกดวง ไม่มีมือถือเราก็อยู่กันได้ จริง ตอนนี้อยากโทรอ่ะ ก็ไม่รู้จะโทรหาใคร ไม่ต้องโทรแล้วจ้าอยู่ตรงหน้า แล้วคุณไม่คิดถึงบ้านบ้างเหรอ แรงอะลูกอะ ตอนแรกมันก็มีบ้างอ่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยชินเล่า อยู่ที่นี่คงปลอดภัย แสดงว่าไม่ได้อยากกลับแล้วสิเพราะกินแล้ว ไป อะ ไหนจนกว่าจะจับคนร้ายได้แล้วกันนะ ส่วนเรื่องคนในหมู่บ้าน ผมก็ให้น้องๆลงไปเฝ้าแหละ เขามีความฮาร์ดจะอีซี่นะฮาร์ดจะอีซี่ แล้วถ้าเกิดจับคนร้ายไม่ได้อะก็อยู่ที่นี่ ตลอดไป ได้ไหม ได้ไหม ฮาร์ดจะอีซี่อีกแล้วจ้าดี นี่ ยอด ป๊ เล อย ปว่าหวานแล้วหวานกว่าคุกกี้ป๊อปตัวเอง โอ้ย เขิมร้ายจริงๆนะพี่เทียนเนี่ย วิ่ง รั้วมันสูงไปอ่ะ หมวยเจนเย็นหมวย ได้ข่าวว่าเพิ่งไปวัดมาไม่ใช่เหรอ น่าจะหนาวกันนะเนี่ย รู้สึกว่าน้องเคยสัมภาษณ์ว่าหนาว อากาศจริงหนาว เป็นคนที่กล้ามเนื้อดีมาก ถูกเป็นหุ่นแบบลีนเนี่ย ๆสวยนะ เป็นลี ส่วน น เล เลย ย น้องสมส่วนน้องสูง โอ้โหด้วยไง โอ้ย พี่แผนมาทำไมครับพี่แผน โอ้ยเขามา เขามาโอ้เขามากับผ้าเช็ดตัวว่ะเขามากับผ้าเช็ดตัวว่ะ เดี๋ยวก็ชิน ผมไม่ให้หลบ ก็ดี แล้วคือทำไรอึกๆคืออะไร คุณนพนัชทำเราอึดอัดตั้งหนึ่งเบรกเพื่อสิ่งนี้สินะ ผมไปอาบน้ำกันแล้วหัวหน้า เอ้ยวิดชนกันแล้ว เก่งไปดิ
ก่งหัวหน้าอ้อยเก่งเวลาหน้าหนาวอาบน้ำเป็นยังไงเนี่ย ก็อย่างนี้แหละ นี่แหละพี่ปอม มากนะอ้าว น้องไม่ถอดเสื้อเหรอลูก น้องไม่น่าถอดแล้วน้องเลือดแผลปะไม่รู้นะ เฮ้ย อืม เข้ามาไหมเนี่ย เขาทำไร สบู่ล้างหน้ามาให้ ยืนข้างนอกก็ได้ ขอบใจ แต่ที่หลังเนี่ย ส่งเสียงก่อนก็ได้ปะ ไม่ต้องเขินหรอก เดี๋ยวก็ชิน คืออะไรโอ้ยนพนัส อินนัน คุณนพนัสขาย แต่ยอ เก่ ม ง ล้างหน้าเหรอ ไม่เคยใช้หรอ มาผมสอน ไออินสอนใช้ปี มันจะมาได้กันเนาะ อืมเรื่องขายเนียนยกให้เขาเลยนะ ใช้แล้วหน้าใสนะคุณแถวๆนี้ใครเขาใช้กัน ต้องซื้อสินะ เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ ดูเฉย มือไม้ยาวใหญ่มากลูกเอ้ย มือใหญ่เท่าหน้า ก็เลยไม่รู้หน้าอะไรก็มือใหญ่ ดูสายตาสิ ลูกจะตามมิกกันเนาะ หัวหน้า ผมล้างเองได้ หน้าผากยังไม่โดนเลย หัวหน้าจู่โจมสุดฤทธิ์จ้ะ มือสวยๆอ่ะ ผมล้างเองได้ นิ้วสวยมาก แล้ว พอละ มือสวยทั้งคู่นะ แน่ใจ มีการดมก่อนหลังด้วยไปแล้ว แต่นี้อยากให้หลังเกิดจังเลยอ่ะ เอาไอ้หลังดีหรือว่าเอา แล้วดูมองตา พี่ยอด พี่ ดิ คนนั้น อุ้ย เฮ้ยหัวหน้า เดี๋ยวผมทำเอง หัวหน้าขึ้นไปนอนบนเตียงเถอะ เดี๋ยวผมนอนพื้นเอง ใครบอกว่าผมจะนอนพื้น อ้าว คุณนอนบนเตียงผมนั่นแหละ ไม่เอาอ่ะ ผมเกรงใจ เดี๋ยวผมเนี่ย เสียสละนอนพื้นเอง ตอบแทนที่หัวหน้าเนี่ยดูแลผม ตกลงกันไม่ได้สินะ ตอบแทนเหรอ แค่นี้ไม่พอหรอก แล้วจะเอา อะ อะไร ไร ไม่พอ จะเอาอะไร ว่ามาสิ ใจเย็นพี่หมวยอย่าเพิ่งไปยุ่ง ช่วย โอ้ย ช่วย โอ้ย ช่วยอะไร อุ้ยยันแล้วอ่ะ หัวเราะร้ายอ่ะหัวเราะร้ายมากอ่ะเฮ้ย นวด คุณนพนัสทำให้คิดได้ตลอดเลยนะคุณนพนัสผมคิดดูซิว่าถ้าหลังหรือช่างยอดมาได้ยินข้างนอกอ่ะ ก็ทำไม่เป็นอ่ะ ผมก็แค่กดไปมั่วๆเอ้า แล้วทุกทีพวกหัวหน้าทำไงกันถ้าเมื่อยอ่ะ ส่วนใหญ่ก็กลับบ้านกัน เฮ้ย กลับบ้าน กลับบ้านทำไมอ่ะทำไมไม่ไปร้านนวด ใครๆเขาก็อยากให้เมียตัวเองนวดกันทั้งนั้นแหละ เฮ้ยคุณบอกแล้วไงว่า เปิง เงียบ จ้า
จ้า ตกหลุมจ้า รับบทนางหึงหนึ่งจ้า หายเมื่อยก็นอนได้เล่าจะไปนอนเล่า คุณนอนตรงนี้แหละ ไม่เอานอนข้างล่าง อะไร คุณนอนบนที่นอนผมไปเถอะนวดแล้วก็หายกันไง ไม่เอาอ่ะ บอกแล้วผมเกรงใจ อย่าดิ้น แล้วก็อย่าดื้อด้วยเข้าใจไหม นี่คือคำสั่งเหรอจ้าหัวหน้า รู้แล้ว แล้วน้องยิ้มอะไร หัวหน้าปล่อยให้เล่านอนนี่ แล้วน้องยิ้มอะไรอ่ะ อุ้ยตีเก่งไปหมดแล้วอุ้ย หัวหน้าลงไปนอนข้างล่างได้แล้ว จริงเหรอ เตียง3 ฟุตครึ่งนอน2 คนก็พอนะลูกนะ นอนได้ แต่มันจะมองตากันไม่ได้ไงลูก แค่เนี้ย ปวดหลังก็อย่ามาบ่นก็แล้วกัน ปวดหลังก็มีคนนวดให้ โอ้ย โอ้ยยิ้มโอ้ยยิ้มโอ้ยน้องยิ้มโอ้ยน้องยิ้มอีกแล้วอิ่มไหมดิแตะอ่างตั้งแต่ล้างหน้าจนมาบนเตียงแล้วดิอิ่มมั้ยเที่ยว สอดยังไม่จ่ายพ่อก็เลยนะ เป็นลูกพี่นะดิสินสอดมา ใส่ตาเนี่ยเนาะนี่จัง ที่สุด ว้าว สวยมากเลยอ่ะ ผมเด็กมาทายเป็นของเสื้อผ้าใครเหรอ เด็กๆเราพี่แป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่ออกไป มานี่เลยเด็ก มีจูกึดเติงหาไอ้สีเทียน ผมก็กึดเติงหาโรงเรียนของเขาเหมือนกันครับนั่นแหละครับนั่นแล้ว พี่ก็คิดถึง ทุกคนนั่งก่อนปะวันเนี้ยเรามาเรียนในห้องเรียนที่ใหญ่ที่สุดกันดีกว่า ทุกคนพร้อมหรือเปล่า พร้อมครับ ดีมาก เดี๋ยววันเนี้ยพี่จะมาสอนวิธีแปรงฟันที่ถูกต้องให้เรา แล้ววิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องเนี่ยนะ ก็คือใช้แปรงฟันเนี่ยบีบยาสีฟันใส่ จากนั้นเนี่ยฟันของเราเนี่ยมันจะแบ่งเป็นบนและล่างถูกปะทำทุกๆซี่จนไปถึงซี่สุดท้ายทั้งสองฝั่ง ปรับตัวเป็นครูเลยสิ โดนจับพิรุษว่ะ ว่าที่โรงเรียนทำไงเราสร้าง ผมกู้กับขมาเรียบร้อยนะครับผม วันพรุ่งก็เริ่มได้เลยครับ ไหนขอเพื่อนๆแปรงฟันให้พี่ดูหน่อย จะอีกกับเจ้า ใช่แล้ว เก่งนะ
ริงๆน้องก็สอนพวกเราแปลงนะ ห้องเรียนธรรมชาติเนี่ยสบายจะตาย ดูดิหนีจูหลับเลย ตอนเทียนกับครูทอฝันหมีจูกับเราตลอดเจ้าหมีจูคือเจ้ากับครูทอฝันหัวหน้ามาได้ครูทอฝันจะปิกมาเจ้าเดี๋ยวมีที่ปิดตาเนี่ยขายด้วย EP นี้หลังจากนี้ ร้ายอ่ะ หมายถึงคุณออฟเนาะ เกี่ยวดูไม่เกี่ยว วันที่เข้ารับการรักษา 9 เมษา แน่ใจนะว่าไม่อยู่เล่นสงกรานต์กับเด็กๆก่อนนะ โหอย่าพูดอย่างนี้ดิพี่หมอ ยิ่งเสียดายอยู่ พี่ก็อุตส่าห์ลาเวรได้อะแล้วอีกอย่างไอ้ครูอะชวนไปตั้งแคมป์2 อาทิตย์เลยนะ งั้นเอางี้แล้วกัน ถ้าหนูเสร็จธุระก่อนสงกรานต์จะรีบกลับมา 9 เมษา ใช่ไหมที่พี่สงสัยคือเป็นจริงใช่ไหม กลัวอยู่เนี่ย อยากให้เป็นอย่างนั้นสิ กูเอง กูมีเรื่องให้มึงช่วยสืบหน่อยอะ ผมมีเป็นเพื่อนแล้วผมไม่อยากได้เพื่อนแค่ประเดี๋ยวประดาว เพื่อนประเดี๋ยวประดาวด้วย ผมไม่อยากได้เพื่อนประเดี๋ยวประดาวแล้วพี่พรมันคืออะไรอ่ะไม่อยากจะเป็นเดี๋ยวประดาว พูดเลยฉันเบื่อจริงๆฉันเบื่อจริงๆกับEP นี้ บอกเลยว่าคุณนพนัททำเราอึดอัด1 เบรกเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ หวาน แล้วก็ หวานยอกหวานยดหวานอดสดไอซอยอย่างงี้เนาะ ถูกแล้วเมื่อกี้ขอตอบคำถามนิดนึงนะครับพอดีพี่หมวยถามว่าทำไมน้องเขาอาบน้ำแล้วไม่ถอดเสื้อ แล้วก็ออฟได้เหตุผลว่า เพราะว่าน้องเขาอาจจะกลัวเห็นแผลใช่ไหมเปล่าจริงๆกลัวพี่หมวยเห็น จริงๆ เราก็ลืมไป ถูกเพราะนางถามตลอดว่าเมื่อไหร่จะถอดเสื้อ อะไรไม่ได้บอกว่าให้น้องถอด แค่บอกว่ารั้วมันสูงไปอะลงมาเตี้ยๆหน่อย นางแรงมาก เดี๋ยวนี้นางแรงมาก ตัว นางสู้ น่าก ค ลัวน ถอดเสื้ออีก แล้วก็พูดหนุกหนานแหมแต่คุณกล้าสวยจริง แต่ EP นี้ดีนะคือหมายความว่าคือแบบเขากดเราจนต่ำสุดอ่ะพอมันแบบว่าพอมันเจอซีนชื่นใจมันก็เลยแบบว่ามันก็เลยแบบอิมเพรสเนาะมันก็เลยมีความแบบ เหมือนเรากำลังเดินมาในทะเลทรายคอแห้งผากปุ๊บเจอปั๊บได้กินน้ำอะไรเงี้ยมันก็จะสด อะไรอย่าง ชื่นอะไร นี้ เงี้ย เงยหน้าปุ๊บฝนตกอะไรเงี้ยเลิศอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันจะดีดี เอาล่ะเขามาอยู่ด้วยกันแล้ว แต่เขาไม่รู้ว่าแบบว่าประเดี๋ยวประดาวหรือเปล่าคำตอบของครูศรีเทียนจะเป็นยังไง ไปดูเลยปะ ไป ไปไหม ไปดูจ้ะ ใหม่มิกซ์ขาไก่รสไก่เผ็ดเกาหลี ถ้าอ่อนอย่าลอง กิฟฟรีนไฮยาพรีซีรัมเนเชอรัลไฮยาลูรอน 100% จากเยอรมนี ขายไปล้าน พี่ ขว กิ ด น แล้ พี่ ว ป๊อปบอก นะ เสียงดังเคี้ยวเสียงดังขอโทษ ขาตั้ง เฮ้ย ว่า มาพอดีเลยพี่กินข้าวกันครับ ผมทำไว้รอแล้ว เล่นกีฬา โอ้โห มันชื่นใจจริงๆเว้ย กลับมาจากเตะบอลเหนื่อยๆเนี่ยโห ทุกคนมี แล้วก็มีคนทำกับข้าวรอแบบนี้ ชีวิตใช่ไหม นี่มันชื่นใจจริงๆเลยนะครับเนอะหัวหน้าภูรอเลยอะไรกันพี่ ผมทำกินเองอ่ะ เหลือแค่แบ่งเนอะอันนี้แค่เหลือนะยังน่าเก่งขนาดนี้อ่ะงั้นพี่ไม่เกรงใจละทุกคนลุยไป พี่หมอบาริสต้านี่ก็ชมทุก EP นะ พี่หมอบาริสต้าแต่เพื่อนๆเป็นมือปืนนะ หัวหน้าของพี่หมอเนี่ย จริง เขาชอบกินอะไรพี่ เพราะว่ามันก็ได้หมดนะกุนเชียงทอดแก้มกับเหล้าเกี่ยวกับโอ จำได้หนึ่ง โอเค อ
เป็นไงอ่ะพี่ โคตรอร่อยอ่ะว่าแต่มือเนี้ยน้องเทียนหมดผงชูรสไปกี่ซองครับเนี่ย แรง ดูถูกกันเกินไปแล้วพี่หมอ อันเนี้ยเขาเรียกว่ารสมือผมทำเองกับมือทุกจานเลย เฮ้ย นี่ไงผัดผัก2 สีเนี่ย ผมก็ไม่ได้ใช้ผงชูรสเลยนะ ลองชิมดูดิ น่ากินจัง พอก่อนเคยท กินผักเยอะ ำนี่ไงว่า ผมมามักพักครับครู มันก็ตามใจครูกินคนเดียวก็ได้ แต่ครูจะบอกอะไรไว้ให้นะว่าผัก2 สีอ่ะมีวิตามินเยอะแล้วยิ่งวิตามินเยอะสายตาครูก็ยิ่งดี ใช่ไหม ไม่จู นี่ถามหัวหน้ากับพี่หมอดูก็ได้ ใช่ไหม นี่เขาเรียกเมนูผักสะดุ้งแล้วจ้ะ น้องเทียนทำกูขนลุกหลายทีแล้ววะ ก็มึงเป็นคนบอกกูเองไม่ใช่เหรอไอ้หมอ ว่าวัยรุ่นแบบเทียนกับน้องทอฝัน อาจจะมีอะไรคล้ายกัน มันก็ใช่ แต่มันเกินไปป่าวะ มึงจะบอกอะไรหมอ นี่มึงจะบอกว่าทอฝัน ตายแล้วมาสิงร่างเทียน อย่างนี้เหรอวะ กูก็ไม่รู้ ไม่ใช่แนวนั้นนะ แสง สวยลงดีปล่อยควันเลิศ แล้วเนอะขอบคุณนักนะครับโอ้ไหวแล้วครับตู้จานมึงคนเดียวได้เตาะถามว่าแล้วบอใครเป็นเตียวไก่ตั้งหน้าเนินผีพ่องสร้างเขียวอ่ะโตยหัวมานี่กะเอาเอ็มแล้วข้างนี่ก็บอกไปเนินผีนะแม่นเนาะแต่ว่าอีแสงเนี่ยทักผมเดินมานี่ไอ้เชิดเดินมาต่อยไข่นี่ทั้งที่หาเนี่ยเตียวมาคนเดียวเด้อแพ้ครับแพ้ขนลุกคนเลยจะขนลุกหยาบหยาบมาบอกเจ้าบ้านเนอะจะไปให้ไผ่ไปเนอะเนินผีนี่นะผีสวกอูละขนขิงลุกหยาบเพื่อฟังไว้เนอะกูอ้าวครูเทียนมาตามอะไรเนี่ย สวัสดีครับขมา ไหวพระ ลองเทอยู่ไหมครับ ลองเทพี่เทียนมาเต้นะอยู่เขาพังไว้นี่เนอะ นะเอาไว้แล้วเนาะคือมาบล็อกไว้แล้วเนาะว่าอยากให้ขึ้นไปอย่างเงี้ยเนาะเขาจะตัดไม้ไงอะไรอย่างเงี้ย พี่แอบออกมาอย่างเงี้ยหัวหน้าไม่ดุเหรอ จริงๆอ่ะก็ไม่อยากให้ใครเห็นหรอก ไม่คิดอะดิว่าบ้านขมาจะมีแขก แล้วมีเรื่องอะไรกันเนาะ ไอ้ต่อไอ้เชิดอะดิ แกไปลองดีที่แถวเนินผีอะพี่ ไม่รู้ไปลบหลู่อะไรเข้าอะกลับมาโดนจับไข้ผีป่า ก็เลยต้องให้โจมาทำพิธีไล่ผีให้ โจมาเดี๋ยวนะเราคิดไม่ออกอ่ะชื่ออะไร เนินผีเหรอเนินผีที่ไปทางผาบันดาวนะ ใช่พี่ แต่ว่ามันจะแยกไปคนละฝั่งกัน อ๋อแล้วลองเทเคยไปปะ ไม่เคยพี่ไม่กล้าด้วย จริงเจออย่างนี้มาด้วยโอ้คงจะเข็ดกันไปอีกนานเลยชาวบ้านอ่ะ บล็อกกันในความกลัวเนาะ ก็แต่พี่เหอะเป็นไงบ้างนอนบนหน่วยเนี่ยสบายดีปะสบายกับผีดิกับข้าวเนี่ยพี่ก็ต้องหาให้ก่อนนอนนะเว้ยยังใช้พี่นวดให้อีกอ่ะ แต่ก็ยิ้มนะแต่ก็ยิ้มน่ะ เห็นไหม ลองเทฟินนะ ยิ้มละ เมื่อเทพธิดาดอยมีการเจรจากับอะไรวะเทพธิดาแห่งแอนดัมแห่งชาวไทย ก็เลยบอกว่าเข้าใจกันได้อย่างเงี้ย ครูเห็นสารวัตรบอกว่า เจอเสื้อเปื้อนค่าน้ำมันแบบเดียวเจอที่โรงเรียนอ่ะ ถ้ามันไม่ยอมรับอ่ะมันก็จับมันขังคุกดิมันช่วยมันทำไมวะ
เผาเงินก็เรื่องหนึ่ง มึงก็รู้มันทำงานให้ใคร ลุงช้างอย่างพ่อเลี้ยงเนี่ยนะลูกกระจอกแค่เนี้ยทำอะไรไม่ได้หรอกเว้ย กูถึงได้ต่อรองมันไง ถ้ามันยอมเป็นหนอนให้เราอะน่าจะได้งานใหญ่มากกว่านี้ เอาจริงปะเนี่ยแล้วถ้ามันปากโป้งขึ้นมา เราซวยกันหมดนะเว้ย คนกลัวตายแบบเนี้ย มันไม่กล้าหรอกเชื่อกู สายกูบอกว่า มันรอส่งงานออเดอร์ใหญ่ ข้ามไปโรงแรมใหม่ฝั่งนู้นอยู่ กูอยากดักทางเรื่องนี้มากกว่าว่ะ แล้วมึงไม่กลัวไปขัดขาคนในกรมเหรอวะ กูไม่มีอะไรจะเสีย แก๊งที่แบบว่าคุณพ่อฝาก เป็นไปได้ คนนั้นคนนี้ป่ะ กูเกมว่ะ ช้างมันหลุดเข้าป่าไปแล้วเพราะว่าป่านนี้คงหนีข้ามชายแดนไปแล้วอ่ะ เขาเลี้ยงเหรอ เชี่ยเอ้ย เฮ้ยใจเย็นดิ กูประสานกับทางฝั่งนู้นแล้ว คิดว่าคงไม่รอด กูกลัวแต่ไม่เกมจริงกันดิ เอาละมึง กูว่านะ อย่างน้อยๆมันก็คงไม่ได้เดินสะดวกเหมือนเดิมแล้วอะมันก็คงไม่ลงมายุ่งวุ่นวายเรื่องขี้หมาในหมู่บ้านแล้ว น้องเทียนเองก็น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะ อุ้ยมันหนาวนี่มันหนาวแก่นะ ใส่เสื้อก่อนดีกว่าไอ้ว่าเดี๋ยวจะเป็นป้อนบวมเฮ้ยมา คนละอันนะโฟกัสคนละอันกัน ให้ อ๋อ เพื่อนเลยดีกว่าแดหมาดอยเห่าเครื่องเบ๊ะ หมาดอย หมดแก้วไหมหมดแก้วไหมหมดแก้วไอ้หมอ กูจะฟ้องหมอจิ๊บเมียมึง เมียกูไหนเมียไหนเมีย ไม่เห็น เมียมีเมียพี่ต้องมาเนาะ กูบอกเลยนะ คนเชียงใหม่ทุกคนนะรู้ว่ากูโสดโอ้ พ่อบ้านเจ๊กแล้ว เฮ้ยถ่ายมาเรื่องนะ เฮ้ยกูล้อเล่นหมอจิ๊บอ่ะก็คือหญิงเดียวในดวงใจหญิงทั่วไปมันก็แค่พี่น้องไม่คงอ่ะเฮ้ยหน้าคมๆนี่เป็นคำประจำหน่วยหมู่เฮาป่ะไม่หรอกนะ หมู่เฮาอะไร กูอะรักใครรักจริงเว้ย กูขอนะขอรักใครสักคนเถอะก่อนที่เชื้อเนี่ยจะฝ่อไปหมด ไอ้หมอ เดี๋ยวมึงอะ อุ้ยแฟนหัวหน้างามกอ ตายาว หัวหน้านี่ไงยากการวังค่ำอยู่กันในป่าในดอยจะได้เมียเป็นต้นไม้อยู่แล้ว ถามจริงแต้กับเจ้า เสียดายแต้ เสียดายใช่ เสียดายทำไม เอาจะรอขนาดเลย ไม่ต้องเสียดายมันต้องเสียดายพี่บอกเลยว่าไม่ใช่สเปคของเพื่อนพี่ เขารู้กัน พอใจไล่แต้พูดอย่างนั้นนะเป็นละเอากับแก้มดีกว่าไปสู่ลูกกัน โอ้ไปแล้วเหรอ อะไรอ่ะ พี่มาเนอะพี่มาเนอะจ้านี่มึงรู้ไหมกูมีเรื่องของน้องเทียนเล่าให้ฟังเว้ยคือเทียนนะเคยนะ ไม่หลุด เฮ้ย เป็นแบบไหนเลย คุณนพนัชเล่นมุกดีจ้ะ อ้อนตลอดเลยป่ะ เอางี้
ไอ้หมัก ไม่เพราะว่าในทีเซอร์อะไม่ได้ใน เดี๋ยว ที มัน เซอ จะ ร์ แหกอะแก มันเป็นในนี่ไงอะไรนะ โอ้โหน่า เผื่อ ซื้ ว่า อ เปลี่ ที่ ยน ไหน หัว มัน ใจ เนี่ยเพ กั ราะ บ ว่าถาม โล ว่าก มัน หัวใจ ลำกันแล้ว เป็นหน้า ผมเคยกินด้วยบนดอยนะ ว่าตอนนั้นยังไม่มาน่าจะมีแฟน ลำนะ หมู่บ้านนี้พระจันทร์เป็นบวงบ่อยเนาะ เนาะ ก็คืนมาหอนไง โอ้ยหอนทั้งคืนแน่ แล้วมิดาจะเป็นใครหน้า อุ้ย มีดะ เห็นรูปบ้านว่าเพลงประกอบทวิภพใช่ไหม เข้าวันทวิภพจะเป็นละครเวทีนะ มิวสิคัลต่อดีหัวหน้ากำลังพอเลย เพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าอย่างหัวหน้าเนี่ยเต่าคุยเป็นกับเขาด้วย อย่างผมทำไม ก็ดูอย่างหัวหน้าเนี่ยนึกว่าจับเป็นแต่ปืนผ่าหน้าไม้ซะอีก เขาจะได้รู้ว่า เขิน อย่าตัดสินหนังสือจากปก มีสมบัติ แล้วตัดสินจากอะไรอ่ะ by is cover นะจ๊ะ สำนวนฝรั่งนะ คุณก็ต้องลองเปิดอ่านมันดู จะได้ฟังไหมเนี่ยวันเนี้ย จริง นั่งนี่สิเดี๋ยว มานั่งนี่สิ เห็นบทหรอ โอ้ยคุณออฟปากทีเห็นบทแล้วจ้ะ ออฟเหมือนกันรู้ หนาวเนาะ โอ้ยอย่าพูดอย่างนี้ต่อหน้าใครนะลูก อ้อยหนึ่ง สุภาพบุรุษก็หนึ่งนะลูก อ้อยมาก็อ้อยกลับไม่โกงนะ เป็นฉันไม่ถอดแต่ฉันกอดจ้ะ ลูกฉันแรง เป็นพี่ถอดแล้วห่มด้วยกันแล้วก็เลยกอดไปขยับให้พอดีเข้าที่เข้าทางเลย เอาดีอยากฟังแล้ว หล่อทั้งเท่แถมเป่าขลุ่ยได้ต่างหากเรียบพร้อม คนหนึงก็ทำอาหารเก่งครอบครัวสมบูรณ์เพลงอะไรหัวหน้า พอจังเลยครับ เฮ้ยทำไมตาน้องขนาดนั้นได้เยอะมากเลย ใจเอ่ยไม่เคยจะเจอเนื้อคู่ แต่ใครไม่รู้ ดูเหมือนมากับสายลม ไม่ทันได้ท้าไม่ทันได้เชยชิดชม แล้วสายลมโชยให้เธอเลือนลับตา แล้วเมน้ำในตาต้องเยอะขนาดนั้นนะลูกน้องมิกกลิ่นเหล้ากลิ่นเหล้า แต่กินเหล้ามาด้วย มิกทำพวกพี่ใจสั่น ผมเหงา ผมเหงาว่ะ เอ้ย นี่ไง
เป็นเพื่อนแล้ว อย่า ผมไม่อยากได้เพื่อนแค่ประเดียวประดาวเมาแล้วเนี่ย คนเมาเขาไม่โกหกหรอก คนเมาพูดความจริงลูก แต่ไม่รู้ว่าพูดอะไรนะ ทำไม่ได้ด้วย ก็หยุมมือกันแล้ว หลายๆครั้งที่ผมคิดอะไรบางอย่าง ยิ่งเวลาที่ผมอยู่ใกล้คุณ มันก็ยิ่งทำให้ผม คิดอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ บางครั้งคุณมันทอฝันมาก เอาแล้ว มากจนผมคิดว่า เป็นคนเดียวกัน อย่าทำให้น้องเข้าใจผิดสิ แต่มันก็ไม่มีเหตุผลเลย เดี๋ยวน้องคิดว่าชอบโทรฝันหรอก เทียนผมถามจริงๆนะ คุณไม่มีอะไรจะบอกผมใช่ไหม บอกไปเลย บอกไปเร็วลูก บอกไปสิสารภาพไป หวาน confess ที่บอกสุดท้ายแล้วถ้าไม่บอกนะ อืม เป็นเรื่องแน่ ตอนเมานี่แหละบอกไปซะ หัวหน้า ผมมีความจริงบางอย่างอยากจะบอกหัวหน้า บอกสักทีอึดอัดมานานแล้วฉันอ่ะ น้องเสียงขึ้นจมูกมากเลยอะหนาวหรือว่าเป็นหวัดวะ น้องไห้ไงน้องตั้งมือ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย โอ้ยหมวยช่วยด้วย โอ้ยดูคุณโดน โอ้ย ดูต่อเลยไหม ดูต่อเลยดูต่อเลยไม่ไหวแล้วดูต่อเลย ไม่ได้ละไม่ได้ละ ปอนดูต่อเลยพวกเรา แรงมากหัวหน้าแรงมากจู่โจมสุดฤทธิ์ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงครับทุกคนไปไหม ใส่จู่โจมด้วยความเมานี่หรอ ดูบ้านฝากบอกว่า อย่าดึง ผ หู ลิ ก ต ระ ภั ต่าย ณฑ์เจ ขาด ล ไป อาบ ที่ปอน น้ำและโลชั่นน้ำหอมแบรนด์ไอดี เมื่อกี้น้องหลุดไปแล้วว่าหลุด รถ มือย น เล ต์ ย New Suzuki Swift Power You Up เขาไว้ว่าเฮ้ยกูนะจ๊ะซูซูเกะ หัวหน้า บอกไม่บอก เปิด เนี่ย แอป ผมมีความจริงบางอย่างอยากจะบอกหัวหน้า อึดอัดจริง ผมจะบอกอะไร หัวหน้า คุณจะสารภาพรักผมเหรอ โอ้โห โอ้โหดีอ่า หรือว่าไม่ได้บอกวันเนี้ย เดี๋ยว ไม่บอกหรอก แทน คุณนพนัสถึงไม่ให้สารภาพก็ให้อภัย เมา ลาบ โอ้ เอ้ย หัวหน้าเป็นอะไรหรือเปล่า ออน หัวหน้าไอออน โอ้ย โอ้ เกาหลีไปไหมเนี่ย ต้องเรียกว่า เมาหลับเนี่ยโกรธ โอ้ตายแล้วน้องโอ้ตาย อย่าบอกแล้วว่าจะมาสารภาพตอนนี้ก็หลับไปแล้วเนี่ยหึตีตายเลย กินไปได้ ผ
เล่นยันหัวแม่เท้าอ่ะเมื่อกี้ เกรง ที่แบบมีการกระโดดเล่นขึ้นมาแบบ โอ้ยแล้วก็ช่างปล่อยหมอกปล่อยควันเนาะพวกคุณเนอะ ธรรมชาติพี่ปอ ธรรมชาติไม่ต้องปล่อย โอ้ยไม่ธรรมชาติหรอกเดี๋ยวยังไงต้องปล่อย ควันต้องมีควัน น่ารอดอุ้ยมีการปิดตาจ้า โรงเรียนใหม่ป่ะโรงเรียนใหม่ป่ะอย่างเงี้ยซ่อมแล้วเนี่ยหรอ น่าจะ ถือว่าขี่ได้ดีสำหรับมือใหม่หัดบิด คุณจะพาผมไปไหนเนี่ย คนที่แบบนี้กัน เดี๋ยวก็รู้ พาไปนับดาวหรือเปล่า คือมิกเนี่ยที่กอดแน่นเพราะอะไรรู้ไหม โคตรต้อง กลัวล้ม รถรุ่นนี้ขับยากนะมอเตอร์ไซค์เนี้ย ถึงแล้ว เสื้อหนาวตัวนี้ไม่เคยเห็นเลยอ่ะไม่เคยเห็นฉากนี้เลย พร้อมนะ ตื่นเต้นจะแย่แล้ว เออ ชาวบ้านมาด้วย ครูครับถึงแม้ว่าข้าวของมันจะลุมันจะพุจะพังไปได้ แต่ถ้าหัวใจของหมู่เฮายังมีความฮัก มีความสามัคคีกัน มักกะบ่มีอย่างตีจะมาทำร้ายหมู่เฮาได้ครับ ขอบคุณมากนะครับขมา หัวใจผมคนเดียวครับ เนี่ยหมู่เฮาถึงมดถึงหมู่ถึงบ้านถึงป่าบรรดาทุกคนเลยครับมอบมือครับ จริงด้วย ขอบคุณมากนะครับทุกคน ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ครับผม ก็คือเสียว่าเป็นของขวัญจากหมู่เฮาชาวผาปันดาวคนเลยกันเนาะครูเนาะแล้วก็หมู่เฮาก็หวังว่าครูคงจะอยู่กับหมู่เฮาไปเมินๆนะครับ ช่วยกันทำทุกคนเลยครับแล้วออนคนนี้ก็ช่วยกัน หนูจ้อยทาสีตอยหนูต้อยแหมแต่ใจผมเนี่ยนะครูนี่คุณต้นไม้นะครับไปช่วยหน่อยอาจารย์ตอนไหนพูดมาไปเลยแล้ว แล้วเหรอ เก่งกันทุกคนเลยเก่งทุกคนเลย เก่งมากทุกคน ตอนแรกผมก็ว่าจะซ่อมตอนที่ว่าครูท้อฝันเปิ้นอยู่อ่ะ แต่ว่ามันยังบ่มีโอกาส ก็เลยถือโอกาสซ่อมอยู่ตอนนี้เลย แล้วเราหมูเฮาเดี๋ยวสักกรรมก็เข้าไปกินข้าวกินปลากันตั้งในด้วยกันเนาะไปหมูละอ่อนตัวไปกินข้าวกันไปกินข้าวกันหมอไปไหนนี่หมอเข้าไปทางไหนเข้าไปทางไหน ไอหมอมันติดธุระอยู่ครับ มันตามมา อ๋อนี่คือได้แล้วนะนี่ จะรับบริจาคหัวใจจากทอฝัน ทำไมเทียนต้องปิดบังเรื่องนี้ด้วยวะ ของจริงแล้วนะเจมส์ลูกพี่กับคนแน่เลย แต่มันจะทำให้คนเข้าใจผิดได้นะ เหมือนกับว่าฆาตกรรมเพื่อจะได้
ได้บีบมา ผมว่าผมกลับมอไปครา อาจ ว จะ เนี้ ไม่ได้ขับ ผจะ แต่ กลั ยัง ป ไม่ ช ชั ล วร์ว่าใครขับหรือเปล่า แล้วก็ชวนเพื่อนมาท จำไได้อะไรเงี้ย ำห้องหนังสือเพื่อการเรียนรู้คิดว่าดีปะก็ดีนะ แต่พี่ว่านะ ถ้าจะให้ดีเนี่ย พี่อยากได้พวกเกมหรือพวกแบบสื่อการสอนอะไรอย่างเงี้ยน่าสนใจ คนงามชลบุรีให้คนสวยชลบุรี เทพธิดาอ่าวไทยกับเทพธิดาดอย คิดว่า ต้องตำแหน่งเดียวกันเท่านั้น ทอฝันเขาเลือกเวลานี้ให้พี่แล้วว่ะ โอ้ยถ้าหมอมาบอกก่อนเสร็จเลย อืม พี่ขอ Facebook ไว้หน่อยดิเดี๋ยวน้องเทียนกลับไปอ่ะ พี่ได้ติดต่อไว้ได้ไง ลืมไปเลยอ่ะพี่ ก่อนผมมาเนี่ย ผมปิดเฟซไปแล้วอ่ะ โอ้โหเรื่องโกหกหลายเรื่องมากเลยครับลูก ทะเบียนพม3333นี่มันทะเบียนรถที่ชนทอฝันไม่ใช่วะ ปมหนักเลยนะเนี่ยจากเนื้ออะไร ลองขับหน่อยไหม จะได้เอาไปอวดเพื่อนได้ไงว่า ขับรถลงด แต่ อย ว่า ร้อยโค้ง พี่หมอ แล้ว เหมือนโดนโกหกเต็มๆเลยนะพี่หมอเนี่ย ไม่เป็นไรดีกว่าพี่ ผมขับรถไม่เป็น โอ้ ป้อ อะไร ผมอยากจะให้ครูเนี่ยโอ้อย่างกับเจ้าบ้านสักหน้อยนะ เป็นการขอบใจเจ้าบ้านอย่างเป็นทางการเนาะ แล้วก็ถือโอกาสกล่าวเปิดโรงเรียนใหม่ของเอาตัวไว้ ป้าป้อ แต่คงไม่ปล่อยตัวละครหมอมาหรอกมันดูฉีกหน้าไปอะแล้วก็ไม่น่าจะเป็นหมอพูดมาทำอย่างเงี้ยแต่ว่านะ ไงนั่นไงเห็นไหมบอกมาละ แต่หมอน่าจะบอกทีน่าจะบอกผู้ผ่าว่า น่าจะบอกภูผาใช่ แต่ไม่มาฉีกหน้าในงานหรอก ไม่น่า เกินไป ของเล่น คุณนพ จะ นาถ ฟังใครก่อน นพนาถชัยวิมล จะฟังใครก่อนเลยดีเอ็นเนี่ย อุ้ยพี่หมวยจ๊ะ โอ้ยถอดผ้าขาวมาโตยถอดผ้าขาวมาโตยโอ้ย โอ้ย ผมลืมแปรงฟันอ่ะ อย่าตามอีกไม่ไหวพอคุณอ๊อฟพอโอ้ อุ้ย แต่หน้ามึงจะอายป่ะ จะอายทำไมอ่ะ ก็มีเหมือนกัน รู้แล้วว่ามีเหมือนกันน่ะ แต่ไม่ต้องโชว์บ่อยขนาดนี้ก็ได้ปะ ดูแบบว่าดูความยืน แต่ว่าไม่คันนิ้วนะแต่ที่ไปยืนเรียงนะ คนนิว แต่ช็อตที่เป็นช็อตที่คุณอ๊อฟเคยใช้ไว้นะ ใช้ในเรื่องนั้นเชงเม้งอ่ะตอนที่อมถอดเสื้อผ้าแม้ว่าข้าวของมันจะพัง แต่ถ้าหัวใจเรายังรักกับสามัคคีก็จะไม่มีอะไรมาทำร้ายเราได้ ร่วมแสดงความเห็นกับซีรีส์นิทานพันดาว
ทวิตฉากที่คุณประทับใจจากตอนนี้พร้อมเหตุผลสั้นๆ และแฮชแท็กนิทานพันดาวผ่านทางทวิตเตอร์5ข้อความที่โดนใจทีมงานรับกิฟต์เซตมูลค่า600 บาทจากไอรี่ทุกสัปดาห์ รูปพี่ปอนอ้อยเก่งแฮชแท็กนิทานพันดาว ขอรางวัลด้วย ลูกเขยพี่ปอนหยอดเก่งแฮชแท็กนิทานพันดาว ลูกเขยพี่หึงเก่งทุกคน หึงเก่งด้วยหยอดเก่งด้วยทุกคนผมรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะครับ ที่ได้มายืนตรงนี้ ผมมาที่เนี่ยก็เพราะผมมีปัญหาค้างอยู่ในใจ ผมเคยเกือบตายไปแล้วครั้งหนึ่งและมีคนหนึ่งที่นี่มอบหัวใจกับเขาให้กับผม ก็คือครูทอฝันครับ ทุกคนครับครูทอฝันเขาจากพวกเราไปแล้วครับ และผมเองที่ทำให้ครูทอฝันต้องตาย ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิมนั่นคือฉันรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผันไปหากดาวได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจกี่พันครั้งก็ยังจะขอได้แต่แล้วอ่ะต้องเข้าใจเนาะ แต่อย่างน้อยน้องก็มีความรับผิดชอบนะ แล้วก็พูดความจริงแล้วนะคราวนี้แล้วอ่ะถ้าสมมติว่ามันทำให้ปมนี้มันเป็นปมใหญ่ที่สุดจริงๆมันคือมันจะมีน้ำหนักสุดนะแล้วก็การให้คำว่าให้อภัยมันจะมีผลที่สุดจริงๆก็จะไปถึงสุดจริงๆเส้นเลยล่ะใช่เพราะว่าคือถ้าสมมติเป็นเพียงแค่คนที่เจ้าของรถหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูแล้วแบบก็ไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องก็มันไม่ได้เป็นคนฆ่าไงforgiveness มันง่ายอ่ะคือการให้อภัยมันง่ายกับไม่ใช่มันไม่ใช่ความผิดของครูเลยอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันเป็นแบบคนถ้าเป็นคนฆ่าขึ้นมาจริงๆคือการให้อภัยมันยากนะเพราะครูทอฝันเขาไปผูกพันกับชาวบ้านไว้แล้วไงถูกมากแล้วก็เหตุผลที่มาเหมือนกับการมาไถ่บาปกันอะไรอย่างเงี้ยใช่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือสิ่งที่ทุกคนน่าจะได้เห็นหลังจากนี้คือน่าจะได้เห็นแล้วคือความจริงใจของครูศรีเทียนแหละที่เขาไม่ได้มาแล้วอยู่ไปแบบต้องการแค่ชดใช้บาปชดใช้ความผิดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอาเข้าจริงแล้วเขาก็กลับไปได้แล้วตั้งนานแล้วคือมาแล้วอ่ะเห็นได้ก็หรือไม่มาเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเอาละครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ในที่สุดแล้วคือแบบโอ้โหอันนี้เรายังในระหว่างเบรกเราไม่ได้คุยอะไรกันมากมายเลยเนาะโอเคครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราขอย้อนกลับไปเพราะว่าในระหว่างเรื่องเราพูดกันหน่อยคือเราพูดกันเยอะมากแต่ว่าไม่ได้มีการพูดอะไรที่เป็นสาระเลยจริงๆก็แบบแซวคนนั้นแซวคนนี้เมาคนนู้นคนนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดแต่วีดอยู่กับประตูห้องน้ำรั้วแบบรั้วเตี้ยแต่ว่าก็ยังสูงไปหรือป๊อปอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างประมาณนั้นอยู่ครับเรายังไม่ได้พูดถึงอะไรแบบเยอะแยะมากมายเลยขนาดนั้นใช่ครับคราวนี้เรามาลองคุยกันไหมครับทุกคนว่าอะไรแบบไหนยังไงกันบ้างถูกไหมใครเริ่มดีใครเริ่มงั้นพี่เริ่มก่อนคือส่วนตัวพี่นะพี่ว่าคือน้ำหนักของเรื่องน้ำหนักของเอพิโซดเนี้ยมันดูแบบคือเบรกแรกมันดูนิ่งมากแล้วก็ดูทำให้เราอึดอัดจนอันนี้ขอสารภาพตรงๆบางทีมันทำรู้สึกเหนื่อยแล้วแอบง่วงอันนี้พูดเลยตรงๆแต่ว่าเข้าใจว่าน้ำหนักของเส้นเรื่องตอนนี้มันต้องทำให้เราอึดอัดต้องทำให้มันนิ่งที่สุดเพราะว่าเบรกสองอ่ะมันมีความวีดแบบอุ้ยวีดหวานเนื้อออกมาคือแบบโอ้โหวีดแบบวีดไกลอะไรอย่างนี้เสริมนิดนึงเดี๋ยวทุกคนเข้าใจผิดว่าทำไมถึงง่วงขณะที่อาจอยู่ถ้าเมื่อกี้พี่ปอนพูดอยู่นะครับอันนี้คือเที่ยงคืนครึ่งนะครับเดี๋ยวจะบอกทำไมดูกันมันทำไมง่วงใช่เที่ยงคืนครึ่งด้วยนะคืออันนี้มันเป็นเรื่องการทำงานพวกเราส่วนตัวด้วยตั้งแต่แรกแล้วก็วีคนี้มันเป็นวีคที่หนักของพวกเรามากจริงๆนะครับอย่าสังเกตเห็นได้จากที่แบบว่าก่อนหน้านี้จะมีแบบว่าอยู่กัน3 คนบ้างอะไรอย่างเงี้ยหลายๆเทปหลายๆวิดีโออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามีการแปะมือหายกันไปบ้างใช่เพราะว่ามันหนักเรื่องการทำงานด้วยแล้วก็อย่างเงี้ยครับพอมันเหมือนกับเรื่องอ่ะเขากดให้เราดูเรารู้สึกอึดอัดมันก็เลยกลายมาเป็นว่าเราไม่ได้ถูกกดอย่างเดียวไง
คือเรา เราก็ด้วยเรื่องสภาพร่างอีกอะไรอีกมันก็เลยแบบประมาณนี้ แต่ว่าจริงๆไม่ได้หมายความว่าเรื่องทำให้ง่วงนะครับร่างเราเองร่าง แต่ละร่างมันไม่ค่อย เอง สังขารเราอะสังขารเราไม่เที่ยงแล้ว ใช่ซึ่งแต่ว่าพอมันเป็น EP 2ปุ๊บอะมันคือเราเข้าใจตั้งแต่แรกแล้วเนอะว่ามันกดมาเพื่อจะบอกว่าเพราะเราเห็นแบบสนิคพีคไปแล้วเนอะว่าแบบว่าเขาจะมาหวานกันจะมานอนเตียงแบบ3 ฟุตในแบบ2 คนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกโอเคแต่ประเด็นคือความรู้สึกตอนนั้นนะครับไม่ได้หมายความว่าอยากให้มันเกิดเรื่องราวแบบนี้หรือว่าอยากให้มันแบบอะไรอย่างเงี้ยคือความอึดอัดตรงนั้นอ่ะมันส่งผลแม้กระทั่งเนี่ยมากระทั่งแบบว่าพาร์ทสุดท้ายของ EP ของพาร์ท4ช่วงสุดท้ายของพาร์ท4ซึ่งมันเนี่ยคือคุณออฟเปิดเรื่องด้วยการสลบนอนสลบอยู่บนเตียงแล้วก็จบด้วยการสลบอยู่แบบว่าบนตักอันนี้คือเอาอีกแล้วนะอันรอบแรกรอบEP ก่อนหน้านี้ EP 6และ EP 5และ EP 6อ่ะก็คือแบบว่าด้วยฟิสิกอลเนาะการสลบแบบฟิสิกอลจริงๆแต่อันนี้มันคือการสลบด้วยหัวใจมันคือแบบโอ้โหแบบหัวใจแบบคือช็อกกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็อารมณ์ที่เขาอัดเข้ามาในตอนที่แบบว่าเห็นตอนครูศรีเทียนดูภาพแล้วก็จะอันนี้มาจะอธิบายมาแล้วตอนที่พี่หมอเขาแบบว่าไปค้นหาความจริงมาเจออะไรอย่างเงี้ยมันแบบโอ้โหยิ่งกว่าสลบอยู่แบบวิ่งเล่นว่าวแล้วสลบหรือว่าเผาโรงเรียนแล้วเข้าไปหยิบว่าวออกมาแล้วสลบอันนี้มันมีมากกว่านั้นมากๆจริงๆเพราะเขาเล่นกับหัวใจเขาเล่นกับความรู้สึกโอ้โหอันเนี้ยคือซึ่งพี่รู้สึกว่าอันเนี้ยพี่ชอบในพาร์ทแบบนี้พี่ชอบในพาร์ทที่มันทำให้เรารู้สึกว่าต่อให้เขาวางเรื่องไว้แบบไหนยังไงเขาก็คำนึงแล้วว่าแบบว่าเส้นเรื่องเขาต้องสวิงให้ลึกแล้วไปให้สุดอะไรเงี้ยเพื่อที่จะทำให้ทุกคนน่ะอยู่กับเขาตลอดเวลาอันเนี้ยคือพาร์ทของพี่ที่พี่รู้สึกว่าชอบอันนี้ไม่นับรวมการแสดงของน้องๆเนาะอันนี้แบบเอาภาพรวมเฉยๆอ่ะคนอื่นบ้างเนาะปอคิดว่า EP เนี้ยมันเป็น EP ของการให้ข้อมูลมันเป็นเรื่องของการแตะข้อมูลทุกส่วนอย่างละนิดของทุกพาร์ทที่มันกำลังจะเกิดขึ้นที่มันจะเป็นปมใหญ่ต่อไปก็คือเรื่องของอันดับแรกครูเทียนขับรถไหมคันนั้นหมอกำลังจะเจอว่าเขาคือใครทำอะไรมาจากไหนตอนที่เรียกหมอผีมาเป่ามาสาดน้ำมนต์มันก็เป็นปมให้รู้ว่าบนป่าเขาเหล่านี้มีผู้ลักลอบหรือไม่มันมีปมมาละอย่างละนิดอย่างละหน่อยของมันเราก็รู้สึกว่าการใส่ปมมาทีละนิดเนี่ยมันก็เป็นการดำเนินเรื่องที่มันค่อนข้างจะเป็นเส้นแบบนี้มันก็เลยทำให้ EP เนี้ยโดยรวมทั้ง EP อ่ะมันไม่ได้ขึ้นลงแบบนี้มันตึ้งไปของมันแบบนั้นร่วมกับฉากหน่วยเราก็หน่วยแหละแต่สำหรับป๊อปเองป๊อปรู้สึกว่า EP ก่อนๆมันหน่วยมาเลเวลประมาณนี้เหมือนกันคืออันเนี้ยมันไม่ได้แบบหน่วยกระชากแต่มันรู้สึกว่าหน่วยมากเพราะว่ากดเราในพาร์ท1ก่อนเพื่อให้ EP เนี้ยมันพุ่งก็เลยรู้สึกว่าแบบเมื่อดูองค์รวมทั้งหมดตั้งแต่ EP แรกๆจนมาถึง EP เนี้ยมันค่อนข้างจะเป็นเส้นตรงมันก็เลยทำรู้สึกว่ามันก็ดูไปเรื่อยๆมันก็แบบอ๋อสำหรับป๊อปไม่ได้มีความหวือหวามากมันเป็นการรับนี่ขนาดไม่หวืออันนี้ขนาดไม่หวือหวานะครับทุกคนอันนี้พูดเลยอันนั้นเรื่องรวยต้องยกให้นิดนึงคือแบบมันมีความวีแต่ว่าความฟินของความจิ้นน่ะที่เราหมายถึงมันไม่ได้แบบวีขึ้นมาแบบว่าเราอยากจะเห็นมันค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆแต่เขา2คนยังเป็นลักษณะแบบหยอกเอิญกันไปหยอกเอิญกันมายังอยู่ในเลเวลที่แบบความสัมพันธ์เริ่มเยอะขึ้นนิดนึงแต่ถ้าเกิดจะบอกว่าฉากหยอกเอิญก็ยังแพ้หน้าบ้านนั้นถูกไหมอะไรประมาณนี้ใช่แต่ว่าก็คือการให้ข้อมูลก็ยังดีอยู่ยังทำดีอยู่เพราะก็ยังมีการแบบว่าตัดสลับของที่กรุงเทพเข้ามาทั้งของส่วนของหมอเองทั้งส่วนของเทียนเองที่แบบเอาเรื่องของกรุงเทพเข้ามาสลับซึ่งมันก็แบบเป็นการเล่าเรื่องที่ดีกว่ามานั่งพูดเป็นบทแล้วก็เรื่องของแสงเรื่องของสีแบบไม่ต้องพูดฉากสวยๆมันก็มีครบถ้วนของเราที่ให้เราเห็นอยู่ละฉากไร่ชาที่เป็นสโลกลงไปนั้นนะแล้วก็รู้สึกว่าน้องๆน่ารักขึ้นเราเอ็นดูเด็กก
ลุ่มนี้มากขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่เราเห็นเขาน่ะพอมีแค่นี้ ก็สิ่งที่เห็นก็เราก่อนแล้วก่อน ได้ ก่อนกันนะก็สิ่งที่เห็นก็คล้ายๆกับของป๊อปกับของพี่ปอนอะไรเนาะคงไม่เห็นต่างกันมากหรอกที่เห็นก็มันก็คือเป็นอย่างที่ป๊อปว่ามันคือการให้ข้อมูลนะ EP นี้มันเหมือนกับประมาณเหมือนเป็นภาพคอลลาจนะประกอบกันเพื่อที่จะให้แบบว่าให้คำตอบของแต่ละเรื่องที่เราสงสัยกันมานะว่าเกิดอะไรขึ้นกับทอฟันเกิดอะไรขึ้นกับเทียนกันแน่ในวันนั้นตั้งแต่เปิดเรื่องมาแล้วก็ปูมาตลอดใช่ไหมเป็นการให้ข้อมูลแล้วก็ให้หินต่างๆแล้วก็ให้คนเริ่มปฏิปต่อกันแล้วเรื่องราวว่ามันเกิดอะไรกันแน่ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่ใช่เพราะของเรื่องของทอฟันอย่างเดียวเรื่องของพ่อเลี้ยงเองก็ตามใช่ไหมที่จะหลีดเป็นถึงฉากต่อไปพอรู้ไปแล้วเนี่ยมันก็ใกล้ถึงตอนจบแล้วล่ะมัน EP เนี่ยจะต้องแบบทั้งหมดแหละอันนี้ก็เห็นด้วยกับป๊อปคือภาพตรงที่ไอ้ฉากที่มันแบบสวีทกันหวานเวิร์นนุ้ยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเราใน EP นี้มันเป็นเพียงแค่เหมือนกับภาพที่แทรกเข้ามาหรือไม่ก็คือว่าเป็นตอนที่มาขยายท้ายสุดแล้วอ่ะมันไม่ได้แบบว่าไปทำให้เส้นเรื่องนั้นอ่ะมันหวานไปทั้งแบบทั้งเบรกทั้งอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแค่ส่วนมาเสริมท่านเองอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่ชอบอันนึงก็คือตอนจบเลยนะตอนจบตรงที่ฉากที่เป็นชาวบ้านมาสร้างอะไรเงี้ยตัวนั้นมาสร้างโรงเรียนให้อะไรเงี้ยเห็นความประทับใจแล้วก็มองไปทีข้างหน้าว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะคือรู้สึกว่ายิ่งให้ก็ยิ่งได้รับอ่ะเพราะฉะนั้นคนที่ให้ก็ย่อมที่จะได้รับการให้อภัยก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะหลีดในทางที่โอเคแหละตรงเนี้ยนะออบจ้ะโยนต่อเลย EP 7แล้วเนาะมันก็อย่างที่ทุกคนพูดอะคล้ายๆกันแหละมันเราคงเห็นต่างกันมากไม่ได้เพราะว่ามันทำให้เราเห็นชัดเจนคุณเอาให้เราชัดเจนว่าคือ EP นี้คือการขมวดปมเพื่อจะคลี่คลายแล้วแต่ว่าไอ้การขมวดปมทุกๆปมมาพร้อมๆกันเนาะบางทีมันก็ต้องแบ่งสัดส่วนเวลาอะไรเงี้ยซึ่งบางครั้งเนี่ยไอ้ส่วนนั้นอาจจะมากส่วนนี้อาจจะน้อยและการดำเนินเรื่องที่มันค่อนข้างจะเยอะพร้อมๆกันอาจจะทำให้บางครั้งมันดูแน่นเป็นนิดนึงอย่างเงี้ยประกอบกับดนตรีซาวด์เซอร์อะไรเงี้ยที่มันมาค่อนข้างจะหน่วงแต่ก็ยังชอบอยู่นะสไตล์ที่คุณเอาการเปิดแฟลชแบ็กขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วมาดูเรื่องวันที่มาดูอะไรเงี้ยทำให้เราสึกว่าเราต้องมานั่งย้อนคิดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างในระหว่างวันที่9จนถึงก่อนวันสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างเลขทะเบียนอะไรเงี้ยที่ไม่รู้ที่เราตีความกันไปนู่นนี่นั่นต่างๆนานาอะไรเงี้ยสุดท้ายก็หลังจากที่มาดูการขมวดปมผมว่าโอเคนะมันอาจจะมีหน่วงไปบ้างแต่ผมว่าเขาทำอย่างเงี้ยมันผลที่จะออกมามันคุ้มค่าใน EP ต่อไปผมคิดว่าเพราะทุกอย่างมันถ้ามองในแง่ความเป็นจริงอะนะคนเราถ้าถามตรงๆพวกเราพี่ถ้าเกิดวันนึงเราไปขับรถชนคนหนึ่งขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วหัวใจคนนั้นไม่อยู่กับเราต้องไปเป็นครูอาสาอันนี้เราแทนตัวเองเป็นเทียนที่เราจะทำยังไงการโกหกอาจจะไม่ทางออกที่ดีที่สุดแต่บางทีการบอกความจริงตั้งแต่แรกมันก็ไม่ใช่ความทางออกที่ดีที่สุดเหมือนกันไงเราก็ต้องมานั่งหลีดเหมือนกันว่าเรามานั่งเบสตัวเองว่าจริงๆแล้วเราควรต้องทำอะไรก่อนอะไรหลังอะไรเงี้ยแต่พอตรงนี้มันเป็นนิยายเป็นละครนะมันก็พยายามหาทางออกให้ดีที่สุดแหละแต่ถ้าเราลองย้อนเราไปเราจริงๆแล้วอะเราจะทำยังไงมันไม่ง่ายใช่มันไม่ง่ายแล้วจริงๆอ่ะถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของสิทธิของการพูดว่าฉันผ่าหัวใจมาได้หัวใจของคุณความฝันมาเป็นสิทธิของคนคนหนึ่งก็จริงแต่การที่จะไปบอกว่าคนคนหนึ่งที่คนทั้งหมู่บ้านรักด้วยวิธีที่บอกว่าเขาตายแล้วโดยที่ไม่ได้ปรึกษาคนอื่นเอาง่ายๆว่าสิทธิของการที่จะบอกว่าคนคนหนึ่งที่เขารักมากๆตายอ่ะมันเป็นสิทธิของใครกันแน่ใช่ตัวอย่างนะยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดอย่างเงี้ยถ้าในมุมกลับเทียนแบบบอกหัวหน้าก่อนหัวหน้าอาจจะบอกว่าเฮ้ยตรงนี้พูดไม่ได้จะต้องไม่พูดต่อหน้าเด็กพูดได้แต่กับต่อหน้าผู้ใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดจะคิดถึงในการอินฟอร์มของการคนหนึ่งที่ตายไปแล้วเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นเขาเป็นคนกรุงเทพเขาอาจจะไม่กลับขึ้นมาอีกมันมีเหตุผลที่ทำไมคนคนนั้นถึงไม่กลับมาอีกโดยที่มันอาจจะไม่ใช่ความจริงแต่สำหรับเด็กๆอ่ะมันอาจจะเป็นความใช่เพราะว่าอย่างที่บอกถูกว่าการรับสารของผู้ใหญ่กับเด็กก็ต่างกันถูกไหมถ้าเกิดเราจะอินฟอร์มเมชันเรื่องอะไรสักอย่างอ่ะมันบางทีมันต้องมีวิธีพูดแบบนึงกับผู้ใหญ่แบบนึงกับเด็กเพื่อแบบไม่ให้กระทบจิตใจน้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแต่หรือบางเรื่องบอกได้บางเรื่องบอกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ย้อนกลับไปเหมือนที่เราเคยพูดกันมาก่อน EP ที่แล้วแหละว่าจริงแล้วขนาดว่าหัวหน้าภูผาเองก็อยู่มานานรู้จักชาวบ้านอย่างดีรู้จักทอฝันทุกคนเองก็ยังเลือกที่จะไม่บอกเลยเพราะนั้นเองหัวหน้าเองก็ต้องมีเหตุผลหนึ่งนะว่าทำไมถึงไม่บอกใช่ไหม
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตอนเนี้ยเราเห็นสายตาของไอ้ชื่ออะไรอะลองเทอะตอนที่มองไปที่เทียนนะคือมองสองคนนะแต่ไม่ได้มองไปที่ภูผานะก็แสดงว่าเรื่องนี้รู้แค่สองคนใช่ไหมไม่เคยรับรู้มาก่อนจากภูผาเหมือนกันแล้วอีกประเด็นหนึ่งที่ทุกคนอาจจะต้องกลับมาย้ำอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย เทียนไม่รู้นะเทียนผู้ที่ได้รับบริจาคหัวใจไม่รู้นะว่าหัวใจที่ได้รับบริจาคมาเป็นของใคร ตอนแรกไม่รู้ใช่เขาสืบเองสืบเองแล้วเขาก็มาพูดเองแบบเนี้ยมันใช้ความกล้าหาญของหัวใจมากนะว่าที่สุดแล้วเนี่ยเขารู้มาว่าหัวใจที่เข้ามาเติมเขาเนี่ยทำให้เขาทำให้ลมหายใจที่มีอยู่แล้วเต็มไปด้วยชีวิตเนี่ยมันมาจากหัวใจของครูทอฝันนะแล้วทำให้ชีวิตเขามีค่าขึ้นอีกครั้งนึงถูกใช่พื้นฐานเขาไม่ใช่เป็นคนที่ไม่พื้นฐานเขาไม่ใช่เป็นคนที่ไม่ดีหรอกเพราะว่าถ้าเราดูตอนที่เปิดเรื่องนะเขาโทรไปถามตุลนะว่าใครเป็นคนขับรถในวันนั้นถ้าเป็นคนที่แบบว่าไม่รู้ไม่เจออะไรอ่ะคงไม่ถามใช่ไหมใช่แล้วนี่คือสิ่งที่พี่กำลังจะบอกว่าเนี่ยคือความจริงใจที่ถ้าเขาเป็นคนพลั้งในการอาจจะแบบว่าโดยไม่ได้เจตนาฆ่าหรือทำให้แบบว่าพรากลมหายใจของครูเขาฝันไปอย่างเงี้ยคือมันเป็นสิ่งที่ง่ายมากกับความเข้าใจของคนหมู่มากไงว่าเขาไม่ได้เป็นคนเพราะว่าการกระทำเนี่ยมันอยู่ที่เจตนาถูกไหมถ้าเจตนากระทำอันนี้ไม่คือแบบความผิดที่สมควรได้รับโทษอะไรเงี้ยครับแต่ว่าคือความแบบไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ไม่รู้ว่าขับไปคือมันมีอาการวูบไงเลยเราก็เลยไม่รู้ว่าตอนที่น้องขับไปอ่ะมันวูบหรือเปล่าซึ่งเราก็ยังไม่รู้อีกว่าน้องเป็นคนขับหรือเปล่านั่นแหละเพราะว่าพอทะเบียนที่ทำให้เกิดการตายก็คือทะเบียนที่น้องเป็นเจ้าของแค่นั้นเองแล้วก็มันก็มีนัยยะว่าทำไมพ่อถึงขายรถออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวน้องเองทำไมถึงแบบว่าขยาดกับการขับรถถ้าไม่นึกออกปะถ้าแบบว่าถ้าไม่ได้เป็นคนขับรถชนคนตายอ่ะเขารู้อยู่แล้วหรือเปล่าไงอันเนี้ยไม่รู้จริงๆว่าสิ่งที่มันจะผูกเรื่องทั้งหมดเรื่องราวต่างๆนามันก็เหลือแค่3 EP เนาะ8 9 10คุณออฟก็จะวาง10 EP นะเพราะว่าถ้ามีแค่10นะถ้ามีแค่10คุณออฟจะวางเรื่องไว้แบบไหนยังไงจะแก้ปมแต่ละเรื่องยังไงแล้วก็ปมในหัวใจของทุกคนเนี่ยซึ่งเราเห็นแล้วว่าที่มันคือตัวอย่างตอนต่อไปปุ๊บเนี่ยคือชาวบ้านไม่ได้แบบก็รีแอคชั่นก็ไม่ได้ดีเหมือนเดิมถูกไหมคืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่แน่ครับว่าอาจจะเป็นแบบว่าโดนหลอกโดนแกล้งก็ได้หลอกมาแต่ที่ตัดมาให้ดูอ่ะถ้าเป็นซีนพวกนั้นจริงโอ้น้องมิกเล่นดีอยู่นะดีมากเล่นดีอย่างฉากสุดท้ายเมื่อกี้ก่อนตัดจบก็เล่นดีมากแววตานั้นน่ะคือแบบเฮ้ยมันอย่างที่พี่ปอนบอกมันต้องใช้ความกล้าหาญมากแล้วสิ่งที่เขาพูดกับลองเทคือทอฝันเลือกแล้วแหละว่าเป็นวันนี้คือแบบไม่ได้เป็นบอกว่าตัวเราเองเป็นคนเลือกไงคือดีชอบดีชอบอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันสายตานั้นนะแล้วกับการที่มองกลับมาแล้วกับเฮ้ยคือสายตาที่เป็นห่วงว่าเฮ้ยไอ้นี่ก็สำคัญไอ้นั่นสำคัญกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยอีกอย่างหนึ่งที่คุณน้องเขาไม่ลืมนะเขาก็ยังมีซิกเนเจอร์แทรกกว่านะทั้งที่มันทำบนผาปันดาวไม่ได้ก็ทำที่ร้านเหล้าก็ได้วะไฟปิงปองกูน่ะแม่แรงเขาต้องมีเฟรนที่ร้านเหล้าก็คือที่ผาปันดาวนั่นแหละร้านเหล้าไหนก็เป็นผาปันดาวไม่น่าจะเป็นในเมืองมากกว่าไหมเพราะว่าเหรอผมว่าน่าเป็นที่ใช่ที่มีผู้หญิง2 คนด้วยอ่ะไม่แต่อย่างหนึ่งที่เป็นลายเซ็นในบ้านพอพูดถึงลายเซ็นใช่ไหมจริงแล้วถ้าเราดูการปฏิปต่อเรื่องการแบบว่าสืบหาความจริงใน EP เนี่ยนะถ้าใครดูเรื่องคอมาชิงเป็นที่ข้างๆหลวงผมอ่ะเห็นไหมก็มีการสืบใช่ไหมใครว่าตายเพราะอะไรอ่ะใส่กันต่างตัวเองอ่ะเป็นลักษณะการสืบและเกิดการให้ฮินต์ให้ต่างๆนานาเนี่ยคล้ายกันเลยก็ขายของคุณออฟนะครับคุณออฟก็มาขายของให้เราใช่คุณออฟก็ต้องมาขายของให้เราบ้างไหนๆก็ไหนๆแล้วจะพูดถึงเรื่องพวกนี้ขออนุญาตนิดนึงอันนี้ไม่แน่ใจว่าทุกคนหรือว่าอันนี้พี่ก็เป็นความเข้าใจผิดของพี่เองอีกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้อันนี้ก็ขอความเห็นของทุกคนด้วยแล้วก็ของชาวปากพีทุกคนด้วยนะครับคือว่าพี่รู้สึกว่าโรงเรียนผาปันดาวคือที่เดิมแค่ทาสีใช่ใช่ไหมใช่ที่เดิมก่อน
ที่เดิมเนาะคือใส่เป็นเซตเดิมเนาะแต่แค่ทาสี ใช่ ให้มันเปลี่ยนไปเพราะว่าไอ้ตัวที่ไหม้เนี่ยพี่ว่าไอ้ตัวซากที่ไหม้เนี่ยไปแบบเหมือนไปชีทถ่ายซากว่าไหม้อะไรอย่างเงี้ยแต่ไอ้ตัวโรงเรียนจริง ๆ ที่แบบ เขาไม่ได้เผาจริงเขาไม่ได้เผาจริง อะไรอย่างงี้ เป็น CG อารมณ์แบบนี้มันก็เลยดูแล้วรู้สึกแบบเอ๊ะ เดิมให้สร้างเหมือนเดิมเด้ ไม่คือความรู้สึกเราก็รู้สึกว่ามันแบบนี้ไงก็เลยแบบว่าหรือนิดหน่อยหรือเปล่าหรือว่าเอ๊ะจำผิดว่าแองเกิลนี้มันคือแบบนี้แค่แบบว่าเอาป้ายจากข้างบนมาแปะอยู่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเสาอะไรอย่าง พี่ปอน เงี้ย เข้าใจถูกแล้วเพราะเราเจอหลักฐานTwitter อาทิตย์ที่แล้วที่เขาเผาโรงเรียนกันน่ะไม่ใช่โรงเรียนนะ มีชื่อว่านพนัทอยู่ข้างในนั้นด้วย แรงมากแรงมากแรงนี่แหละครับนี่คือทั้งหมดของพวกเราครับหลังจากที่ดูนิทานพันดาว EP 7นะจ๊ะตอนที่7นะครับเป็นตอนที่กระชากหัวใจค่อนข้างสูงมากนะครับกับการที่ไปพูดถึงหัวใจที่หยุดเต้นแล้วก็ทำให้อีกหัวใจหนึ่งได้เต้นต่อไปและในที่สุดก็มาทำให้ทำร้ายหัวใจของคนรอบข้างทุกๆคนอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ไป EP 8หรือตอนที่8ขนาดไหนยังไงแต่เนี้ยมันคือสิ่งที่พวกเราได้ดูแล้วก็ได้รีแอคชั่นแล้วก็ได้พูดได้คุยกันนะครับแล้วของทุกคนเป็นยังไงบ้างอย่าลืมแชร์กันนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับกับ GMM 25 GMM TV Line TV และเสื้อผ้าจาก จรานนะครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคนครับก่อนจากกันไปอย่าลืมแนะนำพวกเราให้กับเพื่อนๆได้รู้จักกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์หัวใจแชร์กระดิ่งกิ้งกันไว้ด้วยนะจ๊ะจะได้เวลาเรามีอะไรมากินเนี่ยแล้วมาคุยกันนะจ๊ะโอเคแล้วสำหรับพวกเราวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันกับวิดีโอหน้าคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรแบบไหนยังไงติดตามกันนะครับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นเดชสารวัตร